ทุกคนดูนี่สิแผนที่เส้นทางทริปพรุ่งนี้ของเราค่ะทุกคนดูนี่สิแผนที่เส้นทางทริปพรุ่งนี้ของเราค่ะจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปดอยอินทนนท์ระยะทางประมาณ100กิโลเมตรครับจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปดอยอินทนนท์ระยะทางประมาณ100กิโลเมตรครับเราจะไปทางหลวงหมายเลข108แล้วก็ถนนหมายเลข1009ค่ะเราจะไปทางหลวงหมายเลข108แล้วก็ถนนหมายเลข1009ค่ะบัวเช็คมาแล้ว ค่าเข้าอุทยานคนไทย50 บาท ต่างชาติ300 บาทค่ะ บัวเช็คมาแล้ว ค่าเข้าอุทยานคนไทย50 บาท ต่างชาติ300 บาทค่ะ แล้วขากลับเราจะแวะแม่วางล่องแพลำละ500 บาท นั่งได้4 คนพอดีเลย แล้วขากลับเราจะแวะแม่วางล่องแพลำละ500 บาท นั่งได้4 คนพอดีเลย รวมๆแล้วเราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับรวมๆแล้วเราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับโอเคค่ะแผนพร้อมแล้วพรุ่งนี้เจอกันแต่เช้านะคะโอเคค่ะแผนพร้อมแล้วพรุ่งนี้เจอกันแต่เช้านะคะ又搞一个，么？麻烦。 ทุกคนพร้อมหรือยังครับเชียงใหม่ตอนเช้าอากาศดีมากทุกคนพร้อมหรือยังครับเชียงใหม่ตอนเช้าอากาศดีมาก พร้อมค่ะ บัวเตรียมขนมมาเต็มรถเลย พร้อมค่ะ บัวเตรียมขนมมาเต็มรถเลย ฉันเอากีตาร์มาด้วย คืนนี้เรามาร้องเพลงกันนะ ฉันเอากีตาร์มาด้วย คืนนี้เรามาร้องเพลงกันนะ รถพร้อมคนพร้อมออกเดินทางไปดอยอินทนนท์กันรถพร้อมคนพร้อมออกเดินทางไปดอยอินทนนท์กันเราจะใช้เส้นทางจอมทองนะครับรถอาจจะเยอะหน่อยเราจะใช้เส้นทางจอมทองนะครับรถอาจจะเยอะหน่อยจากที่นี่ไปถึงยอดดอยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะจากที่นี่ไปถึงยอดดอยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับแต่เราจะแวะน้ำตกก่อนประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับแต่เราจะแวะน้ำตกก่อน เยี่ยมเลย บัวอยากเห็นน้ำตกแม่ยะมานานแล้ว เยี่ยมเลย บัวอยากเห็นน้ำตกแม่ยะมานานแล้ว เปิดเพลงภาคเหนือคลอไปด้วยนะ ได้บรรยากาศสุดๆ เปิดเพลงภาคเหนือคลอไปด้วยนะ ได้บรรยากาศสุดๆ ไปกันเลย ไปกันเลย โห น้ำตกแม่ยะใหญ่กว่าที่คิดไว้มากเลย โห น้ำตกแม่ยะใหญ่กว่าที่คิดไว้มากเลย นี่คือน้ำตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในไทยเลยนะ นี่คือน้ำตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในไทยเลยนะ ดูนั่นสิคะ ไผ่สีทองสวยจังเลย ดูนั่นสิคะ ไผ่สีทองสวยจังเลย ต้นไผ่ที่นี่เยอะมาก มีทั้งไผ่หนามและไผ่รั่ว ต้นไผ่ที่นี่เยอะมาก มีทั้งไผ่หนามและไผ่รั่ว ละอองน้ำกระเด็นมาโดนหน้า เย็นสดชื่นมากค่ะ ละอองน้ำกระเด็นมาโดนหน้า เย็นสดชื่นมากค่ะ ระวังหินลื่นนะครับทุกคน ค่อยๆเดิน ระวังหินลื่นนะครับทุกคน ค่อยๆเดิน ภาษาไทยเรียกละอองน้ำว่าหมอกน้ำได้ไหมคะ ภาษาไทยเรียกละอองน้ำว่าหมอกน้ำได้ไหมคะ ได้ครับ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในหมอกจริงๆ ได้ครับ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในหมอกจริงๆ ธรรมชาติช่วยให้เราผ่อนคลายได้ดีที่สุด ธรรมชาติช่วยให้เราผ่อนคลายได้ดีที่สุด ถ่ายรูปเสร็จแล้วไปลานกางเต็นท์กันต่อเถอะถ่ายรูปเสร็จแล้วไปลานกางเต็นท์กันต่อเถอะ
เราจะพักกันที่ลานกางเต็นท์ดอยอินทนนท์ครับ เราจะพักกันที่ลานกางเต็นท์ดอยอินทนนท์ครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะเนี่ย ขนาดเพิ่งบ่ายสาม อากาศเริ่มหนาวแล้วนะเนี่ย ขนาดเพิ่งบ่ายสาม รีบกางเต็นท์ให้เสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกเถอะค่ะ รีบกางเต็นท์ให้เสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกเถอะค่ะ บัวจะเตรียมเตาถ่านสำหรับมื้อเย็นนะคะ บัวจะเตรียมเตาถ่านสำหรับมื้อเย็นนะคะ กางเต็นท์ต้องดึงเชือกให้ตึงนะครับ ลมแรง กางเต็นท์ต้องดึงเชือกให้ตึงนะครับ ลมแรง คืนนี้ได้นอนดูดาวแน่ๆ ฟ้าเปิดมากเลย คืนนี้ได้นอนดูดาวแน่ๆ ฟ้าเปิดมากเลย ฟ้าเตรียมถุงนอนหนาๆมาพร้อมแล้วค่ะ ฟ้าเตรียมถุงนอนหนาๆมาพร้อมแล้วค่ะ ใครอยากกินหมูกระทะบ้าง ใครอยากกินหมูกระทะบ้าง กิน วางหมูลงบนกระทะเลยค่ะ เสียงสู้ๆน่ากินมาก วางหมูลงบนกระทะเลยค่ะ เสียงสู้ๆน่ากินมาก กลิ่นย่างหอม ฟุ้งไปทั้งแคมป์เลยค่ะ กลิ่นย่างหอม ฟุ้งไปทั้งแคมป์เลยค่ะ จิบชาอุ่นๆ บรรยากาศแบบนี้ ฟินสุดๆ จิบชาอุ่นๆ บรรยากาศแบบนี้ ฟินสุดๆ ลองน้ำจิ้มสูตรเด็ดของผมดูครับ เผ็ดร้อนกำลังดี ลองน้ำจิ้มสูตรเด็ดของผมดูครับ เผ็ดร้อนกำลังดี มาร้องเพลงกันดีกว่าครับ สนุกดี มาร้องเพลงกันดีกว่าครับ สนุกดี บรรยากาศดีจังเลยค่ะ มีความสุขมาก บรรยากาศดีจังเลยค่ะ มีความสุขมาก ใช่ค่ะ ได้มาเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้ดีที่สุดเลย ใช่ค่ะ ได้มาเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้ดีที่สุดเลย พรุ่งนี้ต้องตื่นตีสี่นะครับ เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น พรุ่งนี้ต้องตื่นตีสี่นะครับ เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น โหเช้ามาก แต่เพื่อทะเลหมอก ผมสู้ครับ โหเช้ามาก แต่เพื่อทะเลหมอก ผมสู้ครับ ฝันดีค่ะทุกคน ฝันดีค่ะทุกคน ถึงแล้วครับ จุดสูงสุดแดนสยาม ยอดดอยอินทนนท์ถึงแล้วครับ จุดสูงสุดแดนสยาม ยอดดอยอินทนนท์ อุณหภูมิ 5 องศา หนาวสั่นไปหมดแล้วค่ะ อุณหภูมิ 5 องศา หนาวสั่นไปหมดแล้วค่ะ ดูนั่นสิ เราอยู่เหนือเมฆจริง ๆ ด้วย ดูนั่นสิ เราอยู่เหนือเมฆจริง ๆ ด้วย ทะเลหมอกกว้างสุดลูกหูลูกตา สวยจนบรรยายไม่ถูก ทะเลหมอกกว้างสุดลูกหูลูกตา สวยจนบรรยายไม่ถูก รีบไปถ่ายรูปที่ป้ายสูงสุดกันเถอะ คนยังไม่เยอะ รีบไปถ่ายรูปที่ป้ายสูงสุดกันเถอะ คนยังไม่เยอะ ที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเล 2,565 เมตรนะครับ ที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเล 2,565 เมตรนะครับ อากาศข้างบนนี้สดชื่นมาก ปลอดสะอาดเลย อากาศข้างบนนี้สดชื่นมาก ปลอดสะอาดเลย เดินไปดูกิ่วแม่ปานต่อไหมครับ วิวน่าจะสวย เดินไปดูกิ่วแม่ปานต่อไหมครับ วิวน่าจะสวย วันนี้เรามีโปรแกรมแน่น ไปตลาดม้งก่อนดีกว่า วันนี้เรามีโปรแกรมแน่น ไปตลาดม้งก่อนดีกว่า โอเคค่ะ ขอกดชัตเตอร์ภาพสุดท้ายก่อนนะ โอเคค่ะ ขอกดชัตเตอร์ภาพสุดท้ายก่อนนะ ว้าว สตรอเบอรี่สดมาก สีแดงน่ากินสุด
ว้าว สตรอเบอรี่สดมาก สีแดงน่ากินสุด ลองชิมลูกพลับแห้งดูครับ ของดีของที่นี่เลย ลองชิมลูกพลับแห้งดูครับ ของดีของที่นี่เลย ผมจะซื้อแมคคาเดเมียกลับไปฝากแม่ครับ ผมจะซื้อแมคคาเดเมียกลับไปฝากแม่ครับ ซื้อเยอะๆลดได้ไหมคะ ซื้อเยอะๆลดได้ไหมคะ ลดได้จ้า ซื้อ3 ถุงคิดราคาพิเศษเลย ลดได้จ้า ซื้อ3 ถุงคิดราคาพิเศษเลย ๆ อันนี้คืออะไรคะ สีเหลืองๆ อันนี้คืออะไรคะ สีเหลืองๆ ลูกครับจ้า หวาน กรอบ เย็น สบายท้อง ลูกครับจ้า หวาน กรอบ เย็น สบายท้อง เอามา2 กิโลครับ เอามา2 กิโลครับ ได้ของฝากครบแล้ว เตรียมตัวไปล่องแพกัน ได้ของฝากครบแล้ว เตรียมตัวไปล่องแพกัน เย้ ได้เวลาลุยน้ำแล้วค่ะ เย้ ได้เวลาลุยน้ำแล้วค่ะ สวัสดีค่ะลุง ล่องแพที่นี่ราคาเท่าไหร่คะ สวัสดีค่ะลุง ล่องแพที่นี่ราคาเท่าไหร่คะ ลำละ500 บาทครับ นั่งได้ไม่เกิน4 คนลำละ500 บาทครับ นั่งได้ไม่เกิน4 คน ราคานี้รวมอุปกรณ์อะไรบ้างครับลุง ราคานี้รวมอุปกรณ์อะไรบ้างครับลุง รวมเสื้อชูชีพให้แล้วครับ ระยะทางประมาณ 5-7 กิโลเมตร รวมเสื้อชูชีพให้แล้วครับ ระยะทางประมาณ 5-7 กิโลเมตร ใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะถึงจุดจอด ใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะถึงจุดจอด ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงครับ แล้วแต่กระแสน้ำ ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงครับ แล้วแต่กระแสน้ำ แล้วถ้ามาช่วงหน้าหนาวแบบนี้ น้ำจะน้อยไปไหมครับ แล้วถ้ามาช่วงหน้าหนาวแบบนี้ น้ำจะน้อยไปไหมครับ ไม่น้อยครับ น้ำกำลังใส ล่องสบายๆ ปลอดภัยแน่นอน ไม่น้อยครับ น้ำกำลังใส ล่องสบายๆ ปลอดภัยแน่นอน ตกลงค่ะลุง พวกเราเหมา1 ลำค่ะ ตกลงค่ะลุง พวกเราเหมา1 ลำค่ะ ว้า ยินดีต้อนรับสู่แม่วางครับ พร้อมจะเปียกหรือยัง ยินดีต้อนรับสู่แม่วางครับ พร้อมจะเปียกหรือยัง แพลำหนึ่งนั่งได้4 คนพอดีเลยพวกเรา แพลำหนึ่งนั่งได้4 คนพอดีเลยพวกเรา ต้องใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะ ต้องใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะ ผมขอรับหน้าที่พายข้างหลังเองครับ ผมขอรับหน้าที่พายข้างหลังเองครับ ระวังนะครับ กระแสน้ำช่วงนี้แรงนิดหน่อย ระวังนะครับ กระแสน้ำช่วงนี้แรงนิดหน่อย อุ๊ย โขดหินข้างหน้า หลบทางซ้ายหน่อย อุ๊ย โขดหินข้างหน้า หลบทางซ้ายหน่อย ซ้ายนะ โอเค พ้นแล้ว ซ้ายนะ โอเค พ้นแล้ว สนุกมากเลย น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สนุกมากเลย น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ถ้าจะเลี้ยวขวาให้พายฝั่งซ้ายแรงๆครับ ถ้าจะเลี้ยวขวาให้พายฝั่งซ้ายแรงๆครับ ลื่นมาก ต้องทรงตัวให้ดีนะทุกคน ลื่นมาก ต้องทรงตัวให้ดีนะทุกคน พายไปเรื่อยๆ ตามกระแสน้ำไม่ต้องรีบ พายไปเรื่อยๆ ตามกระแสน้ำไม่ต้องรีบ ดูนั่นสิ มีช้างมาเล่นน้ำริมตลิ่งด้วย ดูนั่นสิ มีช้างมาเล่นน้ำริมตลิ่งด้วย Amazing มาก เชียงใหม่มีทุกอย่างจริงๆค่ะ Amazing มาก เชียงใหม่มีทุกอย่างจริงๆค่ะ
อีกนิดเดียวจะถึงจุดจอดแล้วครับ อีกนิดเดียวจะถึงจุดจอดแล้วครับ เย้ถึงฝั่งอย่างปลอดภัย เย้ถึงฝั่งอย่างปลอดภัย วันนี้เป็นวันที่ครบรสจริงๆค่ะ วันนี้เป็นวันที่ครบรสจริงๆค่ะ ได้ทั้งความหนาว ความสนุก และความอิ่ม ได้ทั้งความหนาว ความสนุก และความอิ่ม ผมชอบตอนดีดกีตาร์บนดอยที่สุดเลย ผมชอบตอนดีดกีตาร์บนดอยที่สุดเลย ดีใจที่เพื่อนๆชอบนะครับ เชียงใหม่ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะ ดีใจที่เพื่อนๆชอบนะครับ เชียงใหม่ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะ ทริปหน้าเราไปไหนกันดี ไปแม่กำปองไหมคะ ทริปหน้าเราไปไหนกันดี ไปแม่กำปองไหมคะ ไปค่ะ อยากไปมากๆ ยังไม่เคยไปเลย ไปค่ะ อยากไปมากๆ ยังไม่เคยไปเลย ขอบคุณคนขับรถสุดหล่อของเราด้วยนะ ขอบคุณคนขับรถสุดหล่อของเราด้วยนะ ยินดีครับเจ้านาย ยินดีครับเจ้านาย บ๊ายบายดอยอินทนนท์แล้วจะกลับมาใหม่นะบ๊ายบายดอยอินทนนท์แล้วจะกลับมาใหม่นะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Ha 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 ha.